คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่ไร้สาระมากเพราะงั้นใครที่อยากได้สาระจากคลิปนี้กรุณาปิดไปซะเพราะนี่คือการร้องเพลงแบบไร้สาระสุดๆและการร้องเพลงแบบคนเมาชิบหายเลยบอกเลยว่าความเสียใจทำให้คนบ้าได้ตอนนี้บ้าไปแล้วเว้ยแต่ไม่ได้เมาเหล้านะครับเมาโออิชิหมดไปแล้ว2ขวดเนี่ยขอบคุณครับねえあんなに遠いと感じたもうそい登り坂もなす休みもわずかともおらおか大人になってしまったなもうあんこともないらどこ今に勝負の言葉を探す おかしな恋はそんなにこぼしはすじゃないのに明日にはもう誰もいなくなって孤独と悲観震えを知るかさか来るただ愛しい別れの日に振り向かないでいかなくちゃまたいつかなってなくても僕らは持っている内緒の暗号も放課後にしかない茜の空もさよならなんて会わない運命が解くだけ時間でも最初の歌だけ想い長い全部いけてもただそれだけは忘れないก็คือแบบว่าที่ทำไปก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือแบบกำลังหัดร้องเพลงญี่ปุ่นอยู่แต่มันแบบผมไม่ค่อยได้ร้องเพลงญี่ปุ่นเท่าไหร่ไงแล้วก็เลยแบบมันยากอ่ะแล้วลองผิดๆถูกๆอ่ะก็เลยแบบเป็นบ้าแล้วก็อย่าถือสาเลยนะครับขอโทษครับขอโทษถ้าเกิดว่าผมทำลายหูใครหลายๆคนนะครับผมก็ขอบคุณที่อุตส่าห์ทนฟังมานะครับก็ขำๆค่ะอย่าซีเรียสนะครับไม่มีอะไรมากจริงนะครับผมก็ต้องขอโทษจริงถ้าเกิดว่าใครทนฟังไม่ได้นะครับก็อย่าคิดมากครับก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ลองทำขำๆลองทำเล่นๆใครเครียดใครเครียดนะฮะโอเคครับบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน